สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยกันครับก่อนอื่นก็ให้เรานำลำไยมาล้างก่อนเลยนะครับวิธีการล้างง่ายๆครับก็ให้เราแกะออกมาเป็นลูกๆนี้เลยครับจะได้ล้างได้สะอาดเข้าถึงนะครับเด็ดลงไปล้างนี้ได้เลยนะครับนี่ครับล้างสะอาดดีแล้วก็พักเสด็จน้ำรอไว้เลยครับแล้วก็นำลำไยครับมาแกะคว้านเอาเม็ดออกนะครับวิธีการคว้านเม็ดง่ายๆครับเดี๋ยวใช้เป็นนี่เลยครับด้ามช้อนแกงกินข้าวนี่แหละครับก็นำมาเจาะลงไปตรงรอบๆขั้วของลำไยนี่นะครับแล้วก็แงะเข้าไปเลยครับแงะปั่นไปรอบๆเม็ดครับเราก็จะแค่เอาเม็ดลำไยมาได้ง่ายๆเลยครับก็จะเหลือเป็นเนื้ออย่างนี้แล้วก็บีบออกมาเลยครับง่ายมากตัวเนื้อลำไยก็จะไม่เลอะเปลือกเลยนะครับเจาะไปรอบๆก่อนครับแล้วก็คว้านเอาเม็ดออกเลยบีบเอาเนื้อมาครับอันนี้ถ้าเกิดใครมีเป็นมีดแกะสลักหรือมีดคว้านเม็ดนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ก็ไม่มีก็ง่ายๆครับด้ามช้อนอย่างผมใช้เนี่ยครับมีทุกบ้านแน่นอนก็จะช่วยเราคว้านเม็ดได้ง่ายครับแล้วก็รวดเร็วด้วยครับก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นเนื้อลำไยที่เราคว้านเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวครับอันนี้นำมาซาวหลายๆน้ำเลยนะครับซาวให้สะอาดเลยนะนะครับพอเราซาวสะอาดได้ที่ก็เสด็จน้ำเตรียมรอไว้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็น้ำเปล่าครับเปิดเตาได้เลยนะแล้วก็ใบเตยครับนี้ให้เราต้มน้ำเปล่ากับใบเตยนะครับให้น้ำเดือดดีแล้วก็ใบเตยออกกลิ่นหอมลงไปอยู่ในน้ำก่อนเลยนะครับตอนนี้พอน้ำเดือดดีได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับก็ให้เราใส่เป็นข้าวเหนียวที่เราซาวน้ำแล้วก็เสด็จน้ำไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ข้าวเหนียวลงไปนะใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนด้วยนะครับกันไม่ให้ข้าวเหนียวติดก้นหม้อไหม้นะครับยังคงใช้ไฟกลางค่อนไปแรงต่อเนื่องนะครับต้มให้ทุกอย่างร้อนแล้วก็กลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะครับคนๆสักแป๊บหนึ่งครับพอสังเกตว่าข้าวเหนียวหลุดจากก้นหม้อหมดก็ใช้ได้ครับปล่อยทิ้งไว้สักครู่ได้เลยครับแต่ว่าเราต้องคอยหมั่นมาคนนะครับถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานจะเกาะก้นหม้อและทำให้ไหม้ได้ครับเนี่ยครับพอน้ำร้อนกลับมาเดือดดีได้ที่ก็ใช้ได้ครับให้เราลดไฟลงก่อนนะครับใช้เป็นไฟกลางค่อยไปอ่อนได้ครับตอนนี้ให้แค่เดือดปุดๆพอนะขั้นตอนนี้ให้เราต้มข้าวเหนียวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับต้มจนกระทั่งข้าวเหนียวสุกขึ้นมานะครับสำหรับข้าวเหนียวเปียกลำไยสูตรเนี่ยครับก็จะเป็นสูตรแบบที่ทำสมัยโบราณนะครับอย่างเวลาคุณยายทำให้ทานครับท่านก็จะต้มแบบให้มันนุ่มๆหน่อยครับเปื่อยๆบานๆหน่อยสำหรับคนโบราณเขาจะทานแบบนั้นนะครับข้าวเหนียวเปียกลำไยแต่สำหรับสมัยนี้ครับคนก็จะนิยมทานข้าวเหนียวเปียกลำไยที่ข้าวเหนียวยังเป็นเม็ดๆอยู่ครับไม่บานหรือว่าเปื่อยมากเกินไปนะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้นะครับถ้าเกิดเราอยากให้ข้าวเหนียวนุ่มๆบานๆเหมือนสมัยก่อนทานนะครับก็ต้มนานๆได้เลยครับเดี๋ยวนี้เราต้มไปเรื่อยๆให้สุกก่อนเลยครับแล้วก็สำหรับสูตรและวิธีทำข้าวเหนียวเปียกลำไยแบบที่ข้าวเหนียวไม่บานมากครับผมมีวิธีทำอยู่นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนนี้เลยนะก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับคลิปนั้นทำไม่นานแล้วครับหลายปีแล้วเนี่ยครับตอนนี้ผมก็ต้มข้าวเหนียวมาได้ประมาณ10 นาทีแล้วครับสังเกตดูเม็ดข้าวนะข้าวเหนียวจะเริ่มสุกขึ้นมาแล้วครับเม็ดจะใสขึ้นมานะแปลว่าเขาสุกแล้วครับถ้าเกิดใครต้องการให้ข้าวเหนียวเปียกลำไยไม่เละมากเกินไปครับก็ให้เราใส่ลำไยตอนนี้ได้เลยนะครับแต่อย่างวันนี้มันจะทำแบบที่คุณยายทำไม่ทานตอนเด็กๆครับคือจะค่อนข้างนุ่มหน่อยนะครับผมจะต้มต่ออีกหน่อยครับส่วนใบเตยนี้ตอนนี้หอมได้ที่แล้วผมตักออกก่อนเลยครับนี่แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับว่าใครต้องการให้ข้าวเหนียวเปียกลำไยเปื่อยนุ่มมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเกิดชอบให้เละๆหน่อยก็ต้มนานหน่อยครับให้ข้าวเหนียวบานเลยนะผมต้มต่ออีกสักพักครับสังเกตดูปริมาณน้ำนะครับถ้าเกิดน้ำน้อยเกินไปเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่ครับตอนนี้ผมก็ต้มข้าวเหนียวมาได้ประมาณ20 กว่านาทีแล้วครับนี่เลยข้าวเหนียวก็จะสุกได้ใกล้เคียงกับที่ผมต้องการแล้วครับนี่ก็ใช้ได้แล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดูความข้นนะครับถ้าเกิดเราต้มข้าวเหนียวแบบไม่ได้บานมากตัวน้ำข้าวเหนียวเปียกลำไยจะไม่ได้ข้นมากนะครับเราใช้เป็นตัวช่วยได้ครับอย่างเช่นผมใช้เป็นแป้งเท้าครับแป้งเท้าโดยม่อมหรือว่าจะเป็นแป้งมันก็ได้นะครับผสมน้ำเล็กน้อยครับนำแป้งเท้าครับมาละลายกับน้ำนะปริมาณที่เราใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับว่าเราอยากให้ข้าวเหนียวเปียกลำไยของเรามีความเหนียวหรือว่าข้นมากน้อยแค่ไหนครับคนให้ละลายดีก่อนแล้วก็หยอดแป้งเท้าลงไปได้เลยครับเวลาหยอดลงไปก็คนไปด้วยนะครับทยอยใส่ลงไปนะครับเพราะว่าใส่ไปแค่นิดเดียวข้าวเหนียวเปียกลำไยของเราก็จะ
ข้นขึ้นมาแล้วครับต้องเผื่อความข้นด้วยนะเพราะว่าเวลาที่ข้าวเหนียวมันเย็นลงอะครับมันก็จะข้นขึ้นอีกนะประมาณนี้พอแล้วครับได้ความข้นประมาณนี้พอใจแล้วก็ให้เราใส่เป็นเนื้อลำไยที่เราแกะไว้ได้เลยครับปริมาณเนื้อลำไยนี่ใส่ได้เลยนะครับมากน้อยตามความชอบเลยพอใส่ลำไยไปแล้วหอมมากครับเสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยครับแต่ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลนะครับแนะนำว่าให้เราต้มข้าวเหนียวให้ได้ที่ก่อนนะครับเพราะว่าเกิดเราใส่น้ำตาลเร็วเกินไปอ่ะน้ำตาลจะไปรัดตัวข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวเขากระด้างครับไม่บานขึ้นมานะก็ใส่ลงไปเลยครับปริมาณของน้ำตาลนี้แนะนำให้ทยอยใส่นะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อความหวานจากเนื้อลำไยที่เราใส่ลงไปด้วยนะอย่าเพิ่งใส่พรวดเดียวลงไปนะครับเดี๋ยวจะหวานเกินนะคนให้เข้ากันดีเลยครับแล้วก็เคล็ดลับของคุณยายอีกอย่างนึงครับเวลาคุณยายทำขนมหวานหรือขนมไทยครับคุณยายจะบอกเสมอครับว่าให้เราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับเนี่ยเกลือจะทำให้ขนมหวานของเรามีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยครับพอต้มจนข้นได้ที่อย่าลืมคอยหมั่นคนนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวเปียกเราจะข้นแล้วครับเดี๋ยวจะเกาะก้นหม้อไหม้ง่ายเลยหอมมากสิข้าวเหนียวเปียกลำไยเนี่ยครับถ้าเกิดเราทำแบบข้าวไม่ได้บานมากครับตอนแรกๆก็ยังเป็นเม็ดดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆยังไงตัวข้าวเหนียวเขาก็จะดูดน้ำซึมเข้าไปครับทำให้ตัวข้าวเหนียวเขาบานขึ้นอยู่ดีนะครับอร่อยกันคนละอย่างนะแล้วแต่ความชอบเลยครับหลักๆก็ข้าวเหนียวลำไยน้ำกะทิหอมๆมันๆเค็มๆหน่อยๆตัดกันได้ดีสุดๆครับนี่ครับพอสังเกตว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีครับก็ลองชิมรสชาติดูนะว่าได้ความหวานแบบที่เราต้องการหรือยังครับระวังร้อนนะครับจะร้อนนานมากคอยหมั่นคนด้วยนะเดี๋ยวติดก้นหม้อครับหวานได้อีกหน่อยครับใส่ได้หมดเลยเดี๋ยวส่วนผสมผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็เข้าไปดูและทำตามกันได้เลยนะครับช่วงนี้ก็ลำไยกำลังออกมาเยอะเลยครับราคาก็ไม่แพงแล้วแนะนำเลยครับทำทานเองได้ง่ายเลยครับข้าวเหนียวเปียกลำไยทำแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วครับจุกๆเลยเป็นหม้อเลยครับชิมดูเม็ดข้าวด้วยนะครับว่าเปื่อยนุ่มแบบที่เราต้องการหรือยังครับเนี่ยผมกำลังดีแล้วถ้าเกิดเม็ดข้าวนุ่มได้ที่แล้วก็พยายามอย่าคนแรงหรือว่าคนมากเกินไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดข้าวจะเละหมดนะชิมอีกรอบครับว่าหวานได้ที่ไหมโอเคเลยอร่อยแล้วก็ลำไยหอมดีแล้วครับนี่ก็ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับนี่เลยข้าวเหนียวเปียกลำไยของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับหอมมากน่าทานมากเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของกะทิราดหน้ากันต่อเลยนะครับแล้วก็กะทิสำหรับราดหน้าครับวันนี้ผมใช้เป็นกะทิสดนะครับก็หัวกะทิครับใส่ลงไปในหม้อได้เลยกะทิที่เรานำมาใช้ครับแนะนำให้ใช้เป็นกะทิขาวนะครับถ้าเกิดใครใช้เป็นกะทิสดนะครับเพราะว่าเกิดเราใช้เป็นกะทิปกติที่ใช้แกงอ่ะเขาจะคั้นทั้งเปลือกกะลามาด้วยครับมันจะมีกลิ่นกะลานะเดี๋ยวทานไม่อร่อยครับเปิดเตาได้เลยครับใช้ไฟกลางๆพอนะครับเสร็จแล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับเกลือนี่แนะนำว่าไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าเกิดเราใส่เกลือมากเกินไปอ่ะหัวกะทิเราก็จะเค็มมากครับเกิดเค็มเกินไปแล้วก็จะทำให้เราใส่หัวกะทิได้น้อยครับจะขาดความหอมมันไปนะให้แค่มีเค็มปะแรมพอครับใส่เกลือแล้วก็คอยหมั่นคนเลยนะครับกะทินี่เราไม่ต้องต้มนานนะครับต้มให้แค่ร้อนขึ้นมาครับร้อนจัดขึ้นมานะไม่ต้องรอให้เดือดครับว่าแล้วถ้าเกิดเรารอให้เดือดเลยหัวกะทิจะแตกมันแล้วเดี๋ยวทานไม่อร่อยครับคนให้เกลือละลายดีครับนะครับสังเกตว่าเกลือละลายดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับเอาให้แค่เค็มปะแรมพอนะโอเคเลยครับขนาดนี้กำลังดีเค็มน้อยไปก็ไม่อร่อยครับต้องมีเค็มตัดแต่เค็มมากไปก็ใส่ได้น้อยก็ไม่อร่อยเช่นกันครับกะเอาได้เลยนะขนาดนี้กำลังดีแล้วก็สังเกตดูนะครับให้กะทิกลับมาร้อนจัดดีก่อนนะเพราะว่าเกิดเราใช้กะทิสดเนี้ยต้มร้อนไม่พอจะทำให้เสียได้ง่ายครับต้องให้เกือบเดือดเลยคอยหมั่นคนด้วยนะครับจะได้ไม่แตกมันนะเนี่ยครับพอสังเกตว่ากะทิร้อนจนเดือดขอบหม้อนี้ก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยเราก็จะได้เป็นหัวกะทิสำหรับราดหน้าเรียบร้อยเลยครับข้นๆน่าทานมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับก็นี่เลยครับข้าวเหนียวเปียกลำไยของเราครับหอมมากๆครับข้าวเหนียวก็สุกนุ่มกำลังดีครับลำไยแบบเน้นๆเลยครับน่าทานสุดๆความข้นเนยก็พอดีเลยนะครับทานก่อนอุ่นๆร้อนๆนี่ครับอร่อยที่สุดละเสร็จแล้วก็ราดด้วยหัวกะทิที่เราเตรียมเมื่อสักครู่เลยนะครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวเปียกลำไยหอมมากครับน่าทานมากเสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับนี่เลยข้าวเหนียวเปียกลำไยแบบนุ่มๆหอมๆครับน่าทานมากชิมดูนะครับข้าวเหนียวแบบนุ่มหอมกลิ่นลำไยดีมากครับแล้วก็รสชาติหวานกำลังดีนะมีหัวกะทิเค็มๆมันๆมาตัดนี่อร่อยสุดๆไปเลยครับ
ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับเป็นเมนูขนมไทยที่ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ